สวัสดีครับพบกันอีกแล้วกับการสปอยอนิเมะตำนานจอมยุทธพูดทั้งซานภาค2ตอนสำนักถังเลิศภพจบแดนตอนที่61ช่วงที่1นะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาสำหรับคลิปนี้เริ่มสปอยกันเลยนะครับตอนที่61ช่วงที่1สำนักถังเลิศภพจบแดนเมื่ออยู่ห้าวตอบด้วยความสับสนแน่นอนว่าเราต้องอยู่ห้องเดียวกันอยู่แล้วการแสดงออกของเจ้าสำนักทั้งสองเปลี่ยนไปรองเจ้าสำนักถามว่า ในห้องมีเตียงกี่เตียงพวกวีห้าวตอบอย่างสับสนยิ่งกว่าเดิมก็ต้อง2 เตียงแน่นอน ถึงพวกเราจะเป็นผู้ชาย แต่ก็เป็นไปไม่ได้ที่จะนอนด้วยกันเฮ้อจากสนักทั้งสองถอนหายใจด้วยความโล่งอกและมองหน้ากัน พวกเขาต่างมองเห็นความขบขันที่ทำอะไรไม่ถูกบนใบหน้าของกันและกัน ท่านเจ้าสำนักเกิดอะไรขึ้นพวกวีห้าวไม่เข้าใจ เจ้าสำนักทั้งสองยิ้มไม่มีอะไรหวังตรงเป็นคนประหลาด ตั้งแต่เขายังเด็ก เขาคิดว่าเขาอาศัยอยู่คนเดียว เราไม่คาดคิดว่าคุณ2 คนจะอยู่ห้องเดียวกันได้ เขาคงทำให้คุณลำบากแน่ๆพวกวีเฮ้าหัวเราะและพูดว่าเขาเป็นคนสะอาดแต่เขาก็ขี้เกียจมากเช่นกัน นอกจากเตียงของตัวเองแล้วเขาไม่ได้ทำความสะอาดห้องเลยข้าเป็นคนทำความสะอาดทุกเช้าหัววีเฮ้าเล่าว่าและกลายเป็นเพื่อนร่วมชั้นกันได้อย่างไร รวมถึงวิธีที่พวกเขาถูกส่งไปแข่งขันด้วยกันในการแข่งขันของสถาบันเขายังเล่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นและมิตรภาพที่ใกล้ชิดที่พวกเขาแบ่งปันเจ้าสำนักทั้งสองฟังอย่างตั้งใจนอกเหนือจากการขัดจังหวะในตอนแรกพวกเขาไม่ได้รบกวนเขาอีกต่อไปเห็นได้ชัดว่าพวกเขาสนใจในสิ่งที่ฮั่ววีเฮ้าพูดมากฮั่ววีเฮ้าก็นึกถึงทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในขณะที่เขาเล่าทุกอย่างให้พวกเขาฟังเขายังตื่นเต้นมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเขาพูดถึงประสบการณ์ของพวกเขาในการแข่งขันดวลวิญญาณของสถาบันผู้เชี่ยวชาญวิญญาณระดับทวีปขั้นสูงเขามีชีวิตชีวามากในขณะที่เขาอธิบายทุกอย่างโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเขาได้ฟังทักษะวิญญาณการต่อสู้ทั้ง4ที่ตอนพวกเขา2 คนประสานยุทธกันยิ่งได้ฟังเขาพูดเจ้าสำนักทั้งสองก็ผ่อนคลายมากขึ้นพวกเขาไม่ได้เพียงแค่ยิ้มหรือพยักหน้าเล็กน้อยในขณะที่เขาฟังสายตาของพวกเขาดูอ่อนโยนมากขึ้นเช่นกันแม้ว่าหัววีห้าวจะไม่ได้พูดวิธีการช่วยหวังตรงแต่เจ้าสำนักทั้งสองก็สามารถบอกอะไรได้มากมายจากการแสดงออกพฤติกรรมและน้ำเสียงของเขาเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วและไม่นานก็ถึงเวลาบ่ายแล้วเจ้าสำนักทั้งสองได้พาตัวหัววีห้าวออกไปทานอาหารกลางวันหลังจากนั้นเขาก็พูดต่อไปอีก2 ชั่วโมงเขาจะหยุดพูดก็ต่อเมื่อพวกเขากลับมาถึงปราสาทฟ้ากระจ่างในระหว่างนี้หัววีห้าวก็ไม่ได้พูดอะไรเกี่ยวกับตัวเองเลยเขาเพียงแค่เล่าเรื่องทุกอย่างที่เกิดขึ้นระหว่างเขากับหวังตงนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นโดยคร่าวๆหัววีห้าวพูดจนคอแห้งอย่างไรก็ตามเขารู้สึกได้ว่าทัศนคติของผู้อาวุโสทั้งสองที่มีต่อเขาเปลี่ยนไปหลังจากที่เขาบอกทุกอย่างกับพวกเขาดูสนิทสนมกันมากขึ้นและนี่ก็ได้รับการพิสูจน์อย่างชัดเจนจากวิธีที่พวกเขาพูดกับเขาเจ้าสำนักยิ้มขณะที่เขาพูดหัววีห้าวประสบการณ์ของคุณกับหวังตงนั้นน่าสนใจมากไม่น่าแปลกใจที่คุณทั้งสองมีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกันหัววีห้าวตอบว่าเป็นโชคดีของข้าที่มีหวังตงเป็นพี่ชายที่ดีเจ้าสำนักแสดงท่าทางและกล่าวว่าเจ้าควรหยุดเรียกข้าว่าเจ้าสำนักนามสกุลของข้าคือหนิวและชื่อเต็มของข้าคือหนิวเทียนพี่ชายคนที่2ของข้านามสกุลว่าไท่และชื่อเต็มของเขาก็คือไท่ฐานคุณสามารถเรียกเขาว่าลุงไท่ลุงหนิวหัววีเฮ้าตอบรับหนิวเทียนพูดด้วยน้ำเสียงนุ่มหัววีเฮ้าเรา2 คนทราบสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้มันต้องมีพลังมหาศาลในร่างกายของเจ้ามากกว่า1 อย่างแน่นอนอาจารย์คนนั้นน่าเสียดายจริงๆใบหน้าของหัววีเฮ้าซีดลงเล็กน้อยแววตาของเขาเต็มไปด้วยความเศร้าโศกเขาทำเพื่อช่วยข้าขอโทษคุณลุงข้าไม่อยากพูดถึงมันนิ้วเทียนพยักหน้าและกล่าวว่าทุกคนมีความลับของตัวเองเราจะไม่สอบสวนเรื่องนี้เช่นกันอย่างไรก็ตามวันนั้นคุณได้รับบาดเจ็บสาหัสข้ารู้สึกได้ถึงแรงกดดันที่กดทับคุณอย่างหนักตอนนี้คุณเป็นอย่างไรบ้างพ่อวีห้าวพูดร่างกายของข้าไม่เป็นไรแล้วแต่ทะเลวิญญาณของข้าได้รับความเสียหายและหดตัวลงเล็กน้อยข้าจะพยายามฟื้นฟูมันผ่านการบ่มเพาะนิ้วเทียนตกใจทะเลจิตวิญญาณของคุณได้รับความเสียหายไทฐานพูดตรงๆเด็กน้อยอย่าโกหกคนซื่อสัตย์
ถ้าทะเลวิญญาณของคุณเสียหายคุณจะมานั่งที่นี่ได้ยังไงพวกวีห้าวตกตะลึงและตอบว่าทะเลวิญญาณของข้าได้รับความเสียหายจริงแต่ต้นกำเนิดวิญญาณของข้ายังปกติดีแม้ว่าพลังวิญญาณจะลดลงเล็กน้อยก็ตามไทฐานเริ่มสงสัยทะเลวิญญาณและต้นกำเนิดวิญญาณของคุณนั้นอยู่ด้วยกันอย่าบอกนะว่าคุณสามารถแยกมันออกจากกันได้พวกวีห้าวใส่หัวและพูดว่าข้าไม่ได้ทำอย่างไรก็ตามความเสียหายต่อทะเลวิญญาณของข้าไม่ได้ส่งผลต่อต้นกำเนิดวิญญาณของข้านิ้วเทียนกล่าวข้าขอดูทะเลวิญญาณของคุณได้ไหมข้าไม่มีเจตนาอื่นนอกจากอยากแต่รักษาโอเคขอบคุณลุงนิ้วพวกวีห้าวรู้ว่าพวกเขาไม่มั่นใจในตัวเขาอย่างสมบูรณ์เพราะแม้แต่วังตรงก็ยังไม่รู้ความลับของเขานิ้วเทียนลุกขึ้นยืนและเดินตรงมาหน้าหัววีห้าวก่อนจะวางมือขวาไว้บนหน้าผากหัววีห้าวไม่ได้ขัดขืนและผ่อนคลายลงด้วยความสามารถของเจ้าสำนักเขาไม่สามารถขัดขืนได้หากพวกเขาต้องการทำร้ายเขาพวกเขาอยู่ในระดับเดียวกับผู้อาวุโสหมู่อื่นก็เคยเป็นนิกายเจ้าวิญญาณอันดับต้นๆของทวีปดวงตาของนิ้วเทียนค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีขาวหัววีห้าวก็สัมผัสได้ถึงกลิ่นอายอันอ่อนโยนที่ไหลบ่าเข้ามาในจิตใจของเขากลิ่นอายอันอ่อนโยนนั้นเคลื่อนผ่านร่างกายของเขาไปในเวลาเดียวกันความรู้สึกอบอุ่นก็ไหลเวียนไปทั่วร่างกายของเขาหัววีห้าวก็รู้สึกมีความสบายมากและเส้นทางในร่างกายของเขาก็เริ่มรักษาตัวเองด้วยความเร็วที่มากกว่าเดิมจากนั้นรัศมีอ่อนโยนนั้นก็ลอยขึ้นและค่อยๆไหลลงสู่ทะเลวิญญาณของเขาหัววีห้าวหลับตาลงเขาสัมผัสได้ว่าออร่านั้นกำลังก่อตัวเป็นคลื่นสีเขียวเขาไม่สามารถบอกได้ว่ามันเป็นพลังวิญญาณหรือพลังอะไรกันแน่เมื่อก๊าซสีเขียวนี้ไหลบ่าลงสู่ทะเลปานของเขามันก็เริ่มลอยตัวและเคลื่อนที่ไปมาอยู่ภายในมันไม่ได้ก่อให้เกิดคลื่นในทะเลลมปานของเขาเลยแสงสีเขียวพวยพุ่งและเริ่มแผ่กระจายไปทั่วทะเลปานเขารู้สึกมีความเย็นที่มาจากหน้าผากโลกปานทั้งหมดของเขาเหมือนจะได้รับการชำระล้างทะเลปานที่ได้รับความเสียหายเริ่มฟื้นตัวลงด้วยพลังเวทนี้พลังปานของเขาก็เพิ่มเช่นเดียวกันมันเป็นความรู้สึกที่วิเศษและน่าดินดีอย่างยิ่งมันเหมือนกับตอนที่เขาเห็นทะเลเมฆปรากฏอยู่เหนือยอดเขาฟ้ากระจ่างจากนั้นในไม่นานความเย็นที่สดชื่นก็จางหายไปและหัววีห้าวก็ต้องประหลาดใจเมื่อพบว่าความเสียหายที่ทะเลวิญญาณของเขาได้รับกลับคืนมาแม้ว่าจะไม่ได้ฟื้นฟูคืนสู่ระดับของมหาสมุทรไร้พรมแดนแต่ความจุของมันก็กลับมาเป็นปกติแล้วนี่หมายความว่าพลังวิญญาณของเขาจะสามารถกลับสู่จุดสูงสุดได้ผ่านการทำสมาธิอย่างต่อเนื่องซึ่งจะใช้เวลาเพียงไม่กี่เดือนจากการประเมินในตอนแรกของเขาเขาคิดว่ามันจะต้องใช้เวลามากกว่า3 ปีในการฟื้นฟูเมื่อพิจารณาจากความเสียหายที่ทะเลวิญญาณของเขาเขาลืมตาขึ้นและดูมีชีวิตชีวามากกว่าเมื่อก่อนนิ้วเทียนยังคงยืนอยู่ตรงหน้าและยิ้มให้เขาขอบคุณมากลุงหนิวหัววีห้าวก็ยืนขึ้นแล้วคงคำนับด้วยความเคารพในครั้งนี้หัววีห้าวก็ชนะใจอย่างสมบูรณ์เขาไม่คิดว่าจะมีใครสามารถรักษาความเสียหายที่ทะเลปานของเขาได้ยกเว้นผู้อาวุโสหมู่อื่นถ้าหากเขายังมีชีวิตอยู่อย่างไรก็ตามเจ้าสำนักฟ้าครามก็สามารถรักษาความเสียหายที่ทะเลปานของเขาได้ในความคิดของหัววีห้าวก็คิดว่าเขาอยู่ในระดับเดียวกับตู้บุสือนิ้วเทียนยิ้มและพูดหัววีห้าวพลังจิตของคุณแข็งแกร่งมากแข็งแกร่งกว่าที่ข้าคิดไว้นอกจากนี้ข้ายังสัมผัสได้ว่าคุณควบคุมพลังจิตได้ดีมากนี่เป็นเรื่องที่ดีไม่ต้องสงสัยเลยว่าทำไมวังตงถึงบอกกับคุณว่ามีพรสวรรค์ข้ายังสัมผัสได้ถึงการมีอยู่ของทะเลจิตแห่งที่2ในทะเลจิตของคุณด้วยเมื่อทะเลจิตของคุณได้รับความเสียหายจิตวิญญาณต้นกำเนิดของคุณจะถูกปกป้องโดยทะเลจิตแห่งที่2จิตวิญญาณต้นกำเนิดของคุณจะถูกปกป้องโดยทะเลจิตแห่งที่2โดยอัตโนมัติเมื่อทุกอย่างจบลงจิตวิญญาณต้นกำเนิดของคุณจะกลับคืนสู่ทะเลจิตของคุณข้าเกรงว่าคุณคงไม่รู้เรื่องนี้หัววีห้าวพูดด้วยความเคารพลุงหนิวพลังจิตของลุงแข็งแกร่งมากแค่สำรวจเพียงเล็กน้อยก็สามารถสัมผัสได้ถึงอะไรมากมายข้าไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในตอนนั้นจริงๆนิ้วเทียนกล่าวหัววีห้าวข้ามีเรื่องจะขอร้องหวังว่าคุณจะยอมรับมันหัววีห้าวเคารพเขาอย่างแท้จริงการควบคุมความแข็งแกร่งของเขาแสดงให้เห็นถึงความสามารถของเขาในฐานะที่ทรงพลังอย่างยิ่งนอกจากนี้นิ้วเทียนยังร้องขอหลังจากรักษาเขาแล้ว
และไม่ได้ใช้การรักษาเพื่อแลกกับความช่วยเหลือของเขา นิวเทียนกล่าวข้าสัมผัสได้ว่าอาจารย์ของท่านผนึกพลังของอสูรที่ทรงพลังไว้ในตัวท่านและยังช่วยให้มันพัฒนารูปแบบของตัวอ่อนมันยังเป็นตัวตนที่แข็งแกร่งข้าอยากรู้ว่าตัวอ่อนนี้จะกลายเป็นยังไงรวมถึงการเปลี่ยนแปลงที่มันจะได้รับในอนาคตข้ามีความรู้สึกว่านี่เป็นครั้งแรกที่มีเรื่องแบบนี้ปรากฏบนทวีปนั่นทำให้ข้าหวังว่าท่านจะบอกข้าว่าท่านรู้สึกยังไงหากตัวอ่อนในทะเลจิตที่สองของท่านเปลี่ยนแปลงในทางใดทางหนึ่งแน่นอนข้าสามารถช่วยท่านได้หากท่านประสบกับปัญหาอย่างน้อยข้าจะไม่ปล่อยให้ท่านได้รับอันตรายท่านคิดว่ายังไงฮั่ววีเฮาลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนที่จะพูดว่าอย่างไรก็ตามข้าจะออกจากที่นี่ไปในไม่ช้าหลังจากที่หวังตรงกลับมาแล้วเราจะออกไปจากคุณฮั่ววีเฮารู้สึกประหลาดใจข้าเคยคิดเรื่องนี้มาก่อนอาจารย์ของพวกเราที่โรงเรียนสื่อไลเคิลก็เคยสอนเราเกี่ยวกับเรื่องนี้เราจะเป็นต้องหลีกเลี่ยงการฆ่าอสูรวิญญาณโดยไม่จำเป็นและฆ่าเฉพาะตัวที่เหมาะสมกับเราแต่อสูรวิญญาณนั้นก้าวร้าวโดยกำเนิดเมื่อพวกมันถูกโจมตีพวกมันจะตอบโต้ทันทีข้าสัญญาว่าถ้าตัวอ่อนวิญญาณเกิดการเปลี่ยนแปลงข้าจะรายงานมันให้กับคุณอย่างไรก็ตามช่วยเก็บเรื่องนี้เป็นความลับให้ข้าด้วยนิ้วเทียนพยักหน้าอย่างพึงพอใจและกล่าวว่าคุณมั่นใจได้เลยเราไม่คิดจะออกจากปราสาทฟ้าครามอยู่แล้วฮั่ววีห้าวลุกขึ้นยืนและพูดว่ามันดึกมากแล้วข้าจะไม่รบกวนพวกคุณแล้วลุงหนิวขอบคุณที่ช่วยรักษาข้าถ้าข้าถูกทิ้งให้ฟักฟื้นด้วยตัวเองข้าคงต้องใช้เวลามากกว่า3 ปีนิ้วเทียนโบกมือและพูดว่าไม่เป็นไรเส้นทางแห่งการบ่มเพาะอยู่ที่ความเพียรฮั่ววีห้าวกลับไปที่ห้องของเขานิ้วเทียนหันไปหาไถ่ฐานและพูดว่าพี่ชายร้องคุณคิดว่ายังไงเขาตอบว่าข้าคิดว่าไม่เป็นไรเขาเป็นคนพิเศษจริงๆนอกจากนี้ข้ายังบอกได้ว่าความสัมพันธ์แบบพี่น้องของเขากับวังตงเป็นเรื่องจริงอย่างไรก็ตามเขาก็เป็นคนโง่มากนิ้วเทียนหัวเราะ ท่านก็ต้องโทษเขาเช่นกันความประทับใจครั้งแรกถือว่าเป็นเรื่องดีนอกจากนี้เขายังเด็กอยู่ด้วยเมื่อคู่ข้าสัมผัสได้ถึงทะเลปราณของเขามันน่าประทับใจจริงๆก่อนที่มันจะเสียหายมันอยู่ในระดับเดียวกับอสูรวิญญาณแสนปีเขาควบคุมมันได้ดีมากแต่สิ่งเดียวคือความสามารถของเขาเองยังไม่ถึงระดับนั้นดังนั้นเขาจึงไม่สามารถใช้พลังจิตได้อย่างเต็มที่ให้ฐานถามว่าหวังตงเป็นคนด้านจริงๆเขาทำจริงๆนิ้วเทียนทำท่าจะพูดว่าลืมมันไม่เถอะไม่มีประโยชน์อะไรที่จะบอกเขาเกี่ยวกับในเรื่องนี้ข้ายังเชื่อว่าหวังตงรู้ขีดจำกัดของเขานอกจากนี้ไม่มีใครสามารถใกล้ชิดกับเขาได้จริงๆคุณลืมไปแล้วเหรอขณะที่เขาพูดเขาก็ชี้ไปที่หน้าผากของเขาแต่ท่านดูเหมือนจะนึกถึงอะไรบางอย่างข้าลืมไปเลยฮั่ววีห้าวผ่านรอบแรกแล้วอย่างไรก็ตามเราจะต้องสังเกตเขาให้มากกว่านี้นิ้วเทียนกล่าวว่าอย่ามายุ่งกับหวังตงเลยความสามารถของฮั่ววีห้าวนั้นดีมากหากเขาพัฒนาแบบนี้มันคงใช้เวลาไม่นานที่จะตามหวังตงทันสำหรับพวกเขาที่แสดงทักษะวิญญาณการประสานการต่อสู้4ทักษะมันคงเป็นโชคชะตาไปแล้วการแสดงของนิ้วเทียนเปลี่ยนไปทันทีขณะพูดเขาตกตะลึงเร็วขนาดนี้เชียวเหรอตัวอ่อนอสูรวิญญาณกำลังจะเกิดขณะที่เขาพูดเขาก็ระเบิดออกมาไม่นานหลังจากที่ฮั่ววีห้าวกลับถึงห้องและเริ่มบ่มเพาะพลังเขาก็รู้สึกเวียนหัวอย่างรุนแรงเขาเริ่มเซและรีบนั่งลงบนเตียงก่อนที่จะเพ่งสมาธิไปที่พลังจิตของเขาเพื่อดูว่าเกิดอะไรขึ้นภายใต้ทะเลจิตวิญญาณของเขาพลังแห่งจิตวิญญาณกำลังพลุ่งพล่านและคลื่นของอายแปลกๆก็กระจายออกมาโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้วผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับเนื้อหานำมาจากนิยายแปลจีนเป็นไทยเนื้อหาจะยาวและละเอียดกว่าอนิเมะนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมฝากกดติดตามเพจเพชรดีคอมพิวเตอร์หอพักและสวนริมทุ่งเพชรดีและช่อง YouTube Solar Cell Entertainment จะได้ดูคลิปและสปอยใหม่ๆล่าสุดแบบต่อเนื่องโชคดีมีเงินใช้สุขภาพแข็งแรงสวัสดีครับ